วัสดีครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายงานเช้าแต่ไม่กลัวครับนี่ครีม V2 นะครับตัวนี้ใช้ต่อเนื่องมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะนี่วิธีง่ายๆครับมาร์กนะครับมาร์กหนาๆนะครับแล้วก็นอนนะครับตัวนี้จริงๆเพื่อนในวงการใช้กันเยอะมากนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับก็คือมาร์กแล้วนอนได้เลยนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าก็จะนุ่มนะครับแล้วก็ใสมากๆนะครับนี่อันนี้นะครับและครีมตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับดีอย่างหนึ่งตรงไหนตรงที่ว่าผู้ชายอย่างผมเนี่ยครับไม่ค่อยชอบใช้อะไรเยอะๆนะครับชอบใช้แบบตัวเดียวโจกตัวนี้เลยฮะมาแล้วก็นอนตื่นมาก็ล้างหน้านะครับง่ายมากๆนะครับตอนนี้วางขายแล้วไปหาซื้อดูนะครับถ้างั้นเดี๋ยววันนี้มาร์กเสร็จแล้วก็ขอตัวไปนอนก่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายงานรอดูด้วยนะบ๊ายบาย